ลองดูครับว่าบีบีกันจะยิงต้นกล้วยเนี่ยความหนาแน่นแบบเนี้ยทะลุไหมถ้าอันนี้ผมว่าเข้านะปึ๊บลูกไม่ฝังแต่ถ้าอันนี้ล่ะปึ๊บไปถึงอีกด้านหนึ่งไหมดูก่อนอันนี้ไม่ถึงอีกด้านหนึ่งนะครับลองดูอีกทีปั๊บรอยนี้ชื้อก็ยังไม่ถึงนะครับแต่ถ้าตัวเนี้ยเข้าไปเลยนะครับผมปรับอันเนี้ยคือทะลุนะทะลุไปตรงนู้นเลยนะครับแสดงว่าความแรงมันใช้ได้อยู่นะครับผม